พาวอดีตบอดี้สแลมอวยพรงานแต่งตูนบอดี้สแลมดีใจเพื่อนพบรักแท้ย้อนวัยเด็กมีมุมอกหักต่อยกำแพงพาวรัฐพลอดีตสมาชิกวงบอดี้สแลมเขียนอวยพรเพื่อนรักตูนบอดี้สแลมได้เจอรักแท้กับก้อยรัชวินย้อนวันวานวัยตอนเด็กเห็นมุมเพื่อนนอกหักมีโมเมนต์ต่อยกำแพงนั่งข้างตู้เพลงในห้างสรรพสินค้าดีใจมากได้ฟังเพลงรักของเพื่อนในวัย41 2คนเกิดมาเพื่อกันและกันถือเลิกดีวันนี้28พฤศจิกายนเข้าพิธีแต่งงานสำหรับคู่ของตูนอธิวราหรือตูนบอดี้สแลมที่ยกขันหมากขบวนใหญ่ไปสู่ขอก้อยรัชวินท่ามกลางความปลื้มใจความดีใจของทั้งสองครอบครัวและเพื่อนสนิทเพื่อนรักที่มาร่วมเป็นสักขีพยานและร่วมอวยพรกันอย่างอบอุ่นและหนึ่งในเพื่อนสนิทที่เคยเล่นดนตรีด้วยกันสมัยมัธยมปลายพาวรัฐพลอดีตบอดี้สแลมได้มาร่วมแสดงความยินกับตูนพร้อมกับได้โพสต์ข้อความสุดซึ้งผ่านเฟซบุ๊กรัตปอลแฟนเชสโดยบอกว่าดีใจมากที่เพื่อนได้พบรักแท้กับก้อยรัชวินทั้งสองคนเกิดมาคู่กันจริงๆนอกจากนี้ยังได้เขียนย้อนวันวานเมื่อ25ปีที่แล้วสมัยเด็กได้เห็นมุมเพื่อนรักอกหักต่อยกำแพงนั่งร้องไห้ข้างตู้เพลงจนวันนี้ได้ฟังเพลงรักของเพื่อนในวัย41หลายคนได้อ่านแล้วถึงกับซาบซึ้งไปกับความรักความผูกพันของเพื่อนเป็นมิตรภาพที่เหนียวแน่นที่สุดตูนทุ่งสุดตัวเต้นมูนวอล์กสุดฮาพิชิตประตูเงินประตูทองเข้าไปหาก้อยก้อยตูนชื่นมื่นควงคู่เข้าพิธีวิวาห์หวานบรรยากาศสุดอบอุ่นและงดงาม